ควบกำกันถูกไหมครับก็เกิดเป็นฝนใหญ่และพอแรงกดที่หายไปเมฆก่อตัวเร็วฝนตกเร็วใช่ไหมครับเหมือนคนเทน้ำปุ๊บแล้วก็หายไปนะฮะมาเร็วไปเร็วเพราะว่าสนามพิษณุโลกครับมีการคืนตัวมีการฟื้นตัวมีการรวมพลังกันต่อต้านโลกเรามีการปรับสมดุลเสมอนะครับ24 ชั่วโมงนะครับเมื่อมีจุดไหนที่เสียสมดุลไปโลกจะพยายามปรับตัวเสมอนี่คือเป็นการป้องกันตัวเองเหมือนที่เรามีแอนติบอดีใช่ไหมครับในการป้องกันตัวเองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นงั้นในบ้านเราจะเห็นเยอะนะครับความแรงของลมนะครับมากกว่าคนกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรืออันนี้ถ้าจำไม่ผิดว่าคือเราจะพบว่านะครับในศูนย์การค้านะครับลมพัดนะครับลดต้านลมดูแล้วครับรถ2 คันนี้นะครับปลิวลบไปนี่คือทำไมรถเทรลเลอร์นะครับรถเทรลเลอร์ที่หนักกว่ารถเก๋งเนี่ยทำไมปลิวบ่อยๆเพราะการต้านลมอันนี้น่ากลัวมากครับท่านดูนะครับเดี๋ยวดูนะมันปลิวมาจากที่อื่นนะครับที่พักเนี่ยเข้าหาอาคารพนักงานกระจกแตกนะครับนะฮะหลายส่วนอาคารพังลงนะครับพังลงการต่อเติมบ้านบนดาดฟ้าก็พังหลายที่นะครับรถถูกลมพัดนะครับเกือบตกสะพานไปดูนะครับเห็นไหมครับส่วนบนถูกลมยกไปเลยเครนตกลงมาพังช่วงที่เกิดการสลับขั้วจริงๆชั่วโมงครับกระแสลมจะแรงกว่านี้มากกว่า10 เท่างั้นเห็นไหมฮะบ้านเบิร์นไปหมดอะไรก็แล้วแต่ครับที่อยู่เหนือพื้นดินจะถูกแรงลมนะครับแรงลมประมาณ10 เท่าพัดหมดนี่คือที่มาที่ไปของทำไมต้องมีการเก็บตัวมีการสร้างบ้านใต้ดินนะครับเพราะด้วยเหตุนี้เองครับทำไมที่ดอกไม้ต่างๆถึงไม่สร้างอาคารสูงเลยนะครับเพราะประเด็นคือว่าลมจะรุนแรงมากอันนี้เป็นโพสต์ของคนไทยที่โอซาก้าว่าตั้งแต่อยู่มาไม่เคยมีปัญหานี้มาก่อนนะครับเป็นที่ไฟฟ้าดับครั้งแรกโอซาก้านะครับมีพื้นที่นะครับที่เป็นร่องที่อ่าวนะครับมีรอยเลื่อนมีการปลดปล่อยพลังงานอยู่เยอะนั่นก็มีผลกระทบเยอะเหมือนกันครับสิ่งที่เกิดขึ้นต้องดูกันนะครับดูในข่าวทั่วไปก็ได้ครับงั้นผมเน้นย้ำว่าให้ระวังให้ดีๆนะครับเรื่องของพายุจะเกิดพายุแบบรวดเร็วฉับพลันรุนแรงแล้วก็ไปลมกันโชคจะเกิดช่วงประมาณ 5-6 วันครับจนกว่ากระแสการสลับเปลี่ยนขั้วดวงอาทิตย์นี้จะทำให้เกิดการเสถียรระหว่างการเชื่อมต่อพลังงานระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์อันนี้เป็นการดูเรื่องของพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกนะครับดูว่าทำไมแหล่งพลังงานแสงเนี่ยมีมากขนาดนี้เพื่อเป็นการดูถึงดาวนิบิรูหรือเป็นเซ็กที่เข้ามาหลายๆชาตินะครับที่อยู่ที่อัลติจูดเส้นลุ้งสูงกว่าเรานะครับสูงกว่า20 องศาเหนือไปคือ30 40 50 องศาเหนือใกล้โคนโลกนี่เห็นชัดมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเม็กซิโกก็เห็นมากขึ้นเรื่อยๆอยู่ที่เรานะครับเราจะเห็นเมื่อไหร่ชัดๆเมื่อไหร่ที่เห็นชัดก็ไม่ต้องห่วงครับเตรียมตัวไว้ได้เรื่องของอาหารน้ำยานะครับจำไว้ให้ดีๆนะครับนะครับอีกนิดนึงครับเรื่องของงูนะครับผมเน้นย้ำว่าอย่างงูจงอางนะครับโอกาสฉกคนนี่ยากมากครับเขาจะฉกสูงนะครับเน้นว่างูเห่าฉกต่ำแผ่แม่เบี้ยไม่สูงแต่งูจงอางจะฉกสูงนะครับงั้นถ้าเราวิธีป้องกันคือทำไมผมเดินป่าเด็กๆเนี่ยเขาสอนว่าให้เอาของแข็งชูเหนือหัวเป็นหลักนะครับการงูฉก
ส่วนของทั่วไปก็คือเน้นที่ว่าเอาพายุนะครับหลังคาเปิดโรงรถเปิดญี่ปุ่นที่การก่อสร้างว่าดีกับเราก็มีปัญหานะครับรถใหญ่ๆน้ำหนักมากก็จริงแต่พื้นที่สัมผัสลมมีมากกว่าจึงสามารถล้มได้มากกว่ากันเยอะเตรียมพร้อมที่ดีครับน้ำปีนี้เห็นชัดๆว่ามันเกิดไปทุกที่แล้วนะครับเกิดทุกที่แล้วงั้นเราควรจะทำอย่างไรบ้านเราหลังคาเป็นยังไงบ้างมีอะไรที่สามารถหลุดได้ง่ายไหมเห็นไหมฮะลมกันโชกกัสตีมกัสวินเนี่ยรุนแรงมากก็ดูนะครับลมกันโชกมานะครับตรงนี้ครับถึงเวลาเราดูรายงานพายุนะครับต้องดูว่านะครับมีของสองส่วนนะครับมีเรียกว่ามี3ส่วนดีกว่าครับพายุครับคือ1ลมพายุที่พัดมานะพัดกลมๆเนี่ยครับความเร็วนี้ครับกอร์ดอนที่เอาเจบิครับถึงญี่ปุ่นง่ายๆลม114กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมขนาด100กิโลเมตรต่อชั่วโมงปะทะคนหรือเอาสิ่งของปะทะคนก็ตายนะครับกัสนี่คือลมกันโชก135เห็นไหมครับลมกันโชกนี่รุนแรงกว่าลมทั่วๆไปนะครับคือมันเป็นวูบหายมาเนี่ยคือลมกันโชกเนี่ย135กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนพายุนี้เคลื่อนที่ด้วยความเร็วที่21กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมายความว่าพายุทั้งลูกครับนะครับใน1ชั่วโมงนั้นเคลื่อนที่ไปได้21กิโลเมตรแต่ถามว่าพายุลูกนี้ครับมีความกว้างแค่ไหนครับความกว้าง100กิโล300กิโลหรือ400กิโลการวัดนะครับการเคลื่อนที่ที่ว่า21นี้วัดจากจุดศูนย์กลางของพายุหรือตาพายุนะครับแต่รัศมีเป็น100กิโลดังนั้นรัศมีลม109หรือ135เนี้ยไปก่อนตาพายุนะครับนี่คือลม3ส่วนลมที่อันตรายมากคือนี่ครับกัสคือลมกันโชกตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่ก่อให้เกิดการทำลายล้างสูงนะครับเพราะเป็นลมที่ไม่สม่ำเสมอมาเร็วไปเร็วที่นี่ก็ได้ยินเสียงนะครับฝนเริ่มลงมาอีกแล้วนะครับฝนลงตลอดที่บอกว่าฝนลงเยอะบนนี้ก็มีน้ำช่วงที่ฝนตกมีน้ำท่วมขังเราก็ระบายเยอะเหมือนกันนะครับใช้เวลาประมาณเกือบชั่วโมงกว่าน้ำจะแห้งหมดจากที่ตกลงมาขังไว้ยังไม่มาครับเจ็ตสตรีมแต่ก็ได้ความคิดนะครับว่าตอนนี้นะมีปัญหาเยอะนะครับเรื่องของสนามแม่เหล็กโลกเรื่องของการเข้ามาของคอสมิกเรย์นะครับคอสมิกเรย์นำความชื้นมาใช่ไหมครับคอสมิกเรย์นำความชื้นมานำน้ำมาก็คือให้น้ำมากขึ้นเตรียมพร้อมดีที่สุดนะครับไม่ประมาทเพราะตรงนี้เห็นแล้วว่าการก่อตกยุลูกใหม่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับมาดูที่นะครับตรงนี้ครับกระแสลมนะครับมีการเคลื่อนตัวนะครับชัดๆว่ามีการก่อตัวของลมพายุลูกใหม่โดยเช่นเดียวกันนะครับแล้วดูซิว่าพายุลูกนี้จะเกิดเมื่อไหร่นะครับเส้นทางพายุแต่ละเส้นทางบ่งบอกถึงการผันผวนของสนามแม่เหล็กอย่างชัดเจนนะครับยึกไปยึกมาลงล่างตั้งฉากก็มีนะครับไอ้ตรงตั้งฉากนะครับไอ้ตรงตั้งฉากเนี่ยมันบ่งชัดว่าโลกแกว่งตัวโลกสลับตัวเพราะการตั้งฉากแบบนี้ครับเราพบที่พื้นท้องทะเลด้วยพบที่ภูเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับมีการตั้งฉากแบบนี้กอร์ดอนนะครับกอร์ดอนก็เป็นตะปะนะครับขึ้นฟลอริดาออกมาด้านนอกนะครับโค้งไปโค้งมาส่วนของฟลอเรนซ์นะครับที่แอตแลนติกนะครับค่อนข้างยาวเนื่องจากว่าทะเลอยู่ในมหาสมุทรครับพื้นแผ่นดินนะครับที่มหาสมุทรนี่นะครับเปลือกโลกจะบางกว่าแผ่นดินบนบกเปลือกโลกโดยทั่วไปนะครับถ้าเราวัดว่าเปลือกโลกนี้จะมีความหนาประมาณเฉลี่ยที่ประมาณไม่เกิน80กิโลเมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลปานกลางนั่นลงไปแต่เปลือกโลกในทะเลนะครับถ้าเราวัดจากระดับน้ำทะเลปานกลางไปลงไปนะครับมันจะบางๆครับมีประมาณแค่40กิโลเมตรไม่เท่ากันนะครับบนบกเนี่ยนะครับเปลือกโลกจะหนากว่านะครับ
หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้าจากบนบกเนี่ยจะเจาะลงไปหาแมกมานะครับใต้ดินเนี่ยเจาะไปประมาณ70กิโลเมตรถึงจะพบแมกมาแต่ถ้าเกิดในมหาสมุทรครับเจาะเพียง40กิโลเมตรก็พบแมกมาแล้วงั้นเปลือกโลกที่เป็นน้ำพร้อมรอบนี้เป็นเปลือกโลกที่บางนะครับแมกมาอยู่ตื้นกว่าแผ่นทวีปนะครับแผ่นทวีปก่อนจากกันคืนนี้ครับผมจะให้ดู Google Earth นะครับจะดูว่าเราพบว่าโลกมีการสลับขั้วสนามแม่เหล็กมีการแกว่งตัวอย่างรุนแรงเนี่ยจากไหนจากการดูนะครับร่องรอยของแผ่นเปลือกโลกที่มีการหักมุมมีการตั้งฉากกันเป็นการฟ้องว่ามีการเหวี่ยงสะบัดอย่างแรงของเปลือกโลกนะครับทำให้เกิดการดันตัวนะครับแล้วยันย้ำว่าภูเขานะครับไม่ได้เกิดจากการดันตัวขึ้นมาหรือยุบตัวอย่างเดียวครับยังส่วนมากเกิดจากไฟฟ้าในช่วงแรกๆก่อนที่ชั้นบรรยากาศโลกจะเสถียรในแผ่นเปลือกโลกนะครับอันนี้เป็นเส้นทางน่าจะทางแอฟริกาใกล้ๆกับเนี่ยครับลักษณะนี้ครับรอยแตกรอยแยกเนี่ยมันบอกว่าครับมันมีการบิดตัวนะครับมีการบิดตัวอย่างรุนแรงนะครับก็มีการวัดค่าว่าอันนี้ครับมันฟ้องว่าเปลือกโลกนะครับมีการแกว่งตัวของสามเหล็กอย่างรุนแรงอยู่ปั๊บตั้งฉากมาปั๊บใช่ไหมฮะหักฉากมาไปอย่างนี้ต่อไปเหมือนการเคลื่อนที่นะครับเรากำลังเคลื่อนที่ไปด้านนี้นะครับอยู่ๆมีอะไรมาปะทะเราปั๊บเป๋สะบัดไปนี่ครับพื้นที่พวกนี้ครับมีการสำรวจมานะครับแล้วก็ตรวจสอบว่าเนี่ยมันเกิดจากการบิดตัวนะครับการเคลื่อนตัวอย่างรุนแรงของสนามแม่เหล็กโลกนะครับทำให้เส้นต่างๆเหล่านี้นะครับทั้งในทะเลและบนบกเนี่ยเกิดการผิดรูปผิดร่างไปนะครับเปลือกโลกมีการแตกแยกไปหรือรอยแตกของเปลือกโลกอย่างชัดเจนเนี่ยมีการขยายตัวขึ้นเพียงแต่ว่าออกข่าวมากไม่มากเท่านั้นเองออกข่าวมากถึงไม่มากขึ้นอยู่กับว่าเราจะเห็นข่าวเขาหรือเปล่าเราเห็นก็จะเจาะลงได้ไม่เห็นก็ตอบไม่ได้นะครับเหมือนที่ประเทศเรานะครับถ้าดูการบิดตัวเนี่ยพบว่าครับมันมีร่องรอยนะครับของการบิดตัวของแผ่นเปลือกโลกมาเยอะพอสมควรนะครับนี่คือกระแสที่เกิดการบิดตัวเปลือกโลกของการดันตัวมาแผ่นเปลือกโลกนะครับถ้าดูตามนี้นะครับเราจะพบว่าเนี่ยการสอดนะครับของแผ่นเปลือกโลกแผ่นออสเตรเลียไปใต้แผ่นยูเรเซียนะครับส่วนที่สอดทับจริงๆนะครับอยู่แนวหลังตรงนี้ครับแนวด้านนี้นะครับอันนี้ภาพจะไม่เห็นนะครับอันเนี้ยไม่ค่อยชัดเพราะว่าเหมือนกับว่าตรงนี้แต่ก่อนเคยเป็นสันดอนใหญ่แล้วถล่มลงมาถล่มลงมาเกิดสันตรงนี้นะครับมีการเคลื่อนตัวจากตรงนี้หดตัวมาเป็นสันเลยพื้นดินตรงนี้ครับภูเขาไฟใต้ทะเลนะครับสันดอนทะเลเนี่ยเคยเป็นแผ่นดินระดับเดียวกับสีนี้มาก่อนช่วงที่มีการดันตัวครับพบว่ามีการดันตัวปั๊บเนี่ยมีการบีบตัวกลับของแผ่นเปลือกโลกด้านนี้ครับทำให้เกิดหมู่เกาะนิโคบาหมู่เกาะอันดามันขึ้นมางั้นส่วนที่เป็นส่วนสันเนี่ยอยู่ข้างใต้เป็นหลักไม่เหมือนกับญี่ปุ่นนะครับถ้าจากญี่ปุ่นแผ่นนี้จะเห็นชัดเจนว่านะครับว่าการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกเนี่ยแผ่นนี้ก็แข็งนี่ก็แข็งงั้นแผ่นแปซิฟิกมุดเข้าไปใต้แผ่นยูเรเซียด้านญี่ปุ่นเห็นไหมครับมุดจนตรงๆเลยลึกๆเลยจะเกิดหน้าผาชันทันทีเพราะแผ่นนี้มีการแข็งมากอย่างที่บอกมาว่าครับพื้นที่พวกนี้ครับมีการสำรวจนะครับพบเมืองใต้น้ำพบอารยธรรมใต้น้ำเยอะมากเลยถึงบ่งบอกว่าน้ำท่วมโลกขึ้นมาอยู่ทุกๆครั้งที่โลกมีการขยายตัวครับน้ำทะเลจะสูงขึ้นมาเสมอตรงนี้ก็เคยเป็นบกมาก่อนนะครับน้ำทะเลสูงขึ้นมาพวกนี้ครับเป็นชายฝั่งมาก่อนมีอารยธรรมมาก่อนทั้งนั้นเลยนะครับเป็นพื้นดินติดต่อกันนะครับถ้าเราจับคนฟิลิปปินส์นะครับคนอินโดนีเซียนะครับเนี่ยคนมาเลเนี่ยมาตรวจ DNA ตรวจโครโมโซมเนี่ยจะพบว่าครับก็เหมือนคนไทยนี่แหละครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับหรือกระทั่งนะครับคนอลาสก้าเอสกิโมนะครับมาตรวจสอบ DNA กับคนมองโกนะครับเหมือนกันครับงั้นตรงนี้ครับเคยเป็นดินแดนมาก่อนแต่จากการเคลื่อนตัวสลับขั้วสนามแม่เหล็กโลกนั้นน้ำทะเลยกตัวสูงขึ้นโลกขยายขึ้นทำให้
ริเวณนี้ถูกน้ำท่วมเลยตัดขาดจากกันจึงไม่แปลกว่าหมาป่าเซเบนฮัสกี้กับหมาบางแก้วนี้เรียกว่าสปีชีส์เดียวกันคนละไฟลัมนะครับดังนั้นตอนนี้อย่างที่บอกว่าให้ระวังเรื่องของชายฝั่งดีๆพายุที่เห็นนะครับกับการพลิกตัวของเปลือกโลกท่านถามผมว่าพายุที่พัดญี่ปุ่นนะครับลมรุนแรงนะฮะญี่ปุ่นลมรุนแรงตรงนี้เนื่องจากว่ามีคนแย้งว่าพายุมันพัดแรงความเร็วลม100 กว่างั้นคลื่นมากระทบฝั่งก็ต้องรุนแรงตามไปด้วยแต่การที่โลกเคลื่อนตัวกลับไปมานั้นน่ะมันไม่แรงเท่าพายุนี่ผมขอแย้งนะครับว่าท่านต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึง Location: South Sandwich Islands region. Class: moderate magnitude. 5.2. Depth: 35 kilometers. 21 minutes ago. เราแต่งวิเคราะห์โลกใต้จะมาไหวบ่อยแล้วเกินครับผมดูยันตรงนี้นะครับท่านบอกว่าเนื่องจากว่าลมพายุมันแรงมันยังพัดคลื่นน้ำเนี่ยมากระแทกนะครับถึงเกิดคลื่นสูงแต่ถ้าเกิดโลกเรามีการแกว่งตัวนั้นเนี่ยมันความเร็วไม่เท่ากับพายุนะครับผมก็จะบอกว่าโลกเราครับจริงๆแล้วครับโลกเรานะครับหมุนนะครับรอบตัวเองนะครับด้วยความเร็วที่ 1,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าโลกมาตั้งนะครับถ้าเราเอาโลกมาตั้งดูเนี่ยเอาง่ายนี่คือประเทศไทยนะครับหมุนทางทิศตะวันออกใช่ไหมครับอันนี้คือความเร็ว 1,700 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วถามว่าถ้าเกิดโลกมีการแกว่งตัวนะครับการแกว่งตัวนี่นิดเดียวนี่นะครับความเร็วโลกนะครับลดหายไปเป็นหลักร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับงั้นความที่เร็วโลกที่หายไปนะครับที่สะบัดไปนะครับที่หายไปเนี่ยจะช้าเร็วก็แล้วแต่ปั๊บเนี่ยมันจะรุนแรงอย่างน้อยๆนะครับเคยคิดคร่าวๆมาระหว่าง200 ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงงั้นเมื่อมีการพัดสะบัดตรงนี้ปั๊บเนี่ยมวลน้ำครับที่เคลื่อนที่สะบัดเนี่ยจะมีความเร็วประมาณ200 ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วถามว่าถ้าเรามาดูพายุนะครับมาเปรียบเทียบกับพายุแล้วเนี่ยอันไหนมันจะหนักจะเบากว่ากันอันนี้แค่100 กว่าใช่ไหมครับยังเกิดขึ้นสูงขนาดนี้เป็น100 เท่าของความสูงของสันเขื่อนงั้นถ้าเกิดความแรงของคลื่นนี้อยู่ที่200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหรือ500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยถามว่าเมื่อมาปะทะเขื่อนแล้วเนี่ยจะเกิดความสูงกี่เท่าตัวและการพังทลายของภูเขาหรือชายฝั่งจะมากน้อยขนาดไหนอาคารบ้านเรือนนะครับเก็บเป็นข้อคิดนะครับก็ทุกอย่างครับขึ้นอยู่กับความไม่ประมาทนะครับดีที่สุดไม่มีใครหนีความตายไปได้เพียงแต่ว่าถ้าเราจะตายอย่างมีสตินะครับตายอย่างมีสติแล้วก็พยายามหาทางรักษาตัวรอดก่อนเพราะหากรู้ว่าจะต้องตายแล้วไม่คิดเอาตัวรอดเลยนั้นเป็นบาปครับย้ำนะครับเป็นบาปครับคืนนี้คงมีการเตือนแผ่นดินไหวเยอะหน่อยนะครับก็ถ้าใครมีแอปก็ปิดแอปฝึกสติสมาธิให้ดีๆนะครับเกิดมาตั้งอยู่ดับไปไม่มีใครหนีความตายไปได้แต่การตายนั้นให้ตายอย่างไม่เจ็บปวดไม่ทรมานตายอย่างมีสติตายอย่างผู้รู้เพื่อไปจุติภพภูมิที่ดีครับ